สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะตาก็จะมารีวิวนิยายวายเรื่อง Error 403 เมื่อรักติดบั๊กของนักเขียนซีรีส์17เรื่องนี้ตักซื้อมาทั้งหมด 3 เล่มนะคะ ซื้อมาช่วงงานสัปดาห์หนังสือ คือเรื่องนี้สนุกมากนะคะ เป็นเรื่องราวความรักระหว่างเจ้านายนะคะ กับลูกน้องในแผนกเดียวกัน รวมถึงความสัมพันธ์ของเพื่อนในออฟฟิศนะคะ ใครสนใจนะคะลองติดตามฟังเรื่องคร่าวๆดังนี้นายเอกของเราชื่อว่าพาโชคนะคะหรือว่าชื่อเล่นก็คือพัทโดยพัทก็เป็นเด็กเนิร์ดคนหนึ่งนะคะมีอาชีพเป็น developer วันๆก็คือแบบนั่งเขียนโค้ดนะคะแล้วก็นั่งแบบแก้บั๊กไปส่วนพี่ยูนะคะก็คือเป็นเจ้านายนะคะของพัทโดยพี่ยูเนี่ยก็คือมีชื่อเล่นที่น้องๆในแผนกเรียกว่ายักษ์นะคะเพราะว่าพี่ยูเนี่ยชอบทำแบบหน้าดุนะคะแล้วก็แบบหน้านิ้วคิ้วขมวดจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่ก็คือวันที่เลี้ยงส่งน้องฝึกงานนะคะทั้งพี่ยูแล้วก็พัดก็คือเมามากนะคะในคืนนั้นก็เลยแบบเผลอแบบไปมี NC กันหลังจากวันนั้นนะคะความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่ก็ยังอยู่ในรูปแบบของเจ้านายกับลูกน้องอยู่แต่แน่นอนว่าคนทั้งคู่ก็ต้องรู้สึกแปลกๆนะคะแบบเฮ้ยคนที่เคยแบบมี NC กันนะต้องมานั่งเจอกันที่ออฟฟิศทุกวันช่วงแรกๆของความสัมพันธ์นะคะคือพระเอกเนี่ยก็คือแบบยังงงๆกับความสัมพันธ์อยู่พี่ยูเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองชอบพัดหรือเปล่ารวมทั้งพี่ยูเนี่ยก็กำลังคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งนะคะซึ่งชื่อว่าแพมอยู่ด้วยแต่ยังไงก็ตามนะคะพอเห็นว่าเพื่อนสนิทของตัวเองที่ชื่อว่าไทม์เนี่ยมาตามจีบพัดนะคือพี่ยูก็คือเริ่มรู้สึกหงุดหงิดอะแต่ทางฝั่งของนายเอกของเรานะคะพัดก็คือแบบเริ่มมีใจให้พี่ยูนิดๆแล้วความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่นะคะก็คือแบบไม่ค่อยคืบหน้าไปไหนนะคือคนทั้งคู่เนี่ยมี NC ด้วยกันบ้างนะคะโดยเฉพาะตอนที่พี่ยูแบบไปดื่มเหล้าเมานะคะแล้วก็เกิดอาการเหงาก็เลยไปหาพัดหลังจากความสัมพันธ์เป็นแบบนั้นอยู่พักหนึ่งนะคะพัดก็เริ่มรู้สึกไม่อยากจะอยู่ในลักษณะของความสัมพันธ์แบบนี้อีกต่อไปคือพัดเนี่ยไม่อยากเป็นแค่คนที่พี่ยูคิดถึงตอนที่พี่ยูเมาแล้วก็เหงาเท่านั้นนอกจากนั้นนะคะในระยะหลังๆเนี่ยพัดก็ได้รับอีเมลแปลกๆซึ่งในอีเมลเนี่ยก็จะมีคลิปหวือหวานะคะซึ่งผู้ชายในคลิปเนี่ยก็คือหน้าตาคล้ายพี่ยูเลยซึ่งในคลิปเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นคลิปที่แบบมีแบบกิจกรรมบนเตียงอยู่ส่วนวันนี้นะคะคือพัทเนี่ยได้รับอีเมลแปลกๆอีกเหมือนกันแต่คลิปที่อยู่ในวิดีโอนั้นน่ะกลับเป็นคลิประหว่างพี่ยูกับพัทเองเรื่องแปลกๆเหล่านี้นะคะก็คือทำให้พัทแบบเครียดมากคืนนึงนะคะพัทก็คือแบบทนไม่ไหวแล้วก็เลยเอาอีเมลนะคะรวมถึงคลิปแปลกๆพวกนี้ให้พระเอกนะคะดูพอพี่ยูเห็นนะคะพี่ยูก็คือแบบตกใจมากที่เห็นคลิปตอนแรกนะคะพัทก็คิดว่าเฮ้ยหรือพี่ยูเป็นแบบพวกโรคจิตชอบแบบแอบถ่ายคลิปตอนที่แบบมีกิจกรรมบนเตียงแต่จริงๆแล้วก็คือไม่ใช่นะคะคือสมัยวัยรุ่นนะคะพี่ยูเนี่ยเป็นแบบเด็กเกเรอะแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งซึ่งเขาไปถ่ายคลิปตอนที่มีอะไรกันอยู่กับแฟนแล้วทีนี้นะคะไอ้คลิปนั้นมันหลุดพี่ชายของแฟนเก่าเนาะก็คือแบบโกรธมากนะคะก็คือตามไปแบบทำร้ายพระเอกนะเข้าโรงพยาบาลไปถึง2 รอบและหลังจากนั้นไม่นานนะคะพี่ยูก็คือโดนแอบถ่ายคลิปในลักษณะเดียวกันอีกอะโดยพี่ยูนะคะก็คือคาดว่าคนที่น่าจะแอบเอากล้องมาติดในห้องของเขาเนี่ยก็น่าจะเป็นพี่ชายของแฟนเก่าตัดมาทางฝั่งของพัดนะคะคือทั้งเรื่องความรู้สึกที่มีต่อพี่ยูนะคะทั้งเรื่องแบบคลิปเรื่องแบบอีเมลแปลกๆอะไรพวกเนี้ยคือทำให้พัดเนี่ยแบบเครียดสะสมมากจนสุดท้ายก็คือแบบเฮ้ยหมดสติเป็นลมไปนะคะแล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเหตุการณ์ดังกล่าวก็คือทำให้พี่ยูแบบรู้สึกผิดต่อพัดมากพี่ยูนะคะก็เลยแบบเริ่มทบทวนความรู้สึกที่ตัวเองมีต่อพัดนะคะตอนแรกเริ่มเลยนะคะพี่ยูก็คือเห็นว่าพัดแบบเฮ้ยน่ารักดีนะคะแล้วก็เป็นคนแบบใช้ชีวิตแบบสบายๆนะคะเป็นการใช้ชีวิตที่เขาไม่มีโอกาสได้ใช้ในช่วงวัยรุ่นนะคะเพราะว่าในช่วงนั้นน่ะคือพี่ยูมีแต่แบบปัญหาวุ่นวายในชีวิตนะคะมีแต่เรื่องแบบที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงทั้งนั้นเลยหลังจากได้มานั่งคิดทบทวนความรู้สึกตัวเองนะพี่ยูก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่อยากที่จะแบบปล่อยมือจากพัดไปและตอนนี้นะคะก็เริ่มรู้ตัวแล้วว่าเขาชอบพัดจริงๆยิ่งตอนได้เห็นเพื่อนสนิทก็คือยังตามจีบพัดอยู่นะคะคือพระเอกของเราก็คือแบบเจ็บปวดมากวัน
วันหนึ่งนะคะพี่ยูก็คือมาหาพัทนะแล้วก็มาบอกว่าเรื่องคลิปเนี่ยเขาตัดสินใจว่าจะดำเนินคดี นอกจากนั้นพี่ยูก็คือมากล่าวขอโทษพัทจากใจจริงนะคะขอโทษที่ทำให้พัทเนี่ยต้องมาเจอกับความวุ่นวายรวมทั้งนะคะพี่ยูก็คือบอกไปว่านะคะพี่ยูเนี่ยไม่เคยมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงที่ชื่อแพมนะคะซึ่งเป็นผู้หญิงที่พี่ยูเนี่ยเคยคุยอยู่สักพักหนึ่งพอตัดสินใจว่าจะดำเนินคดีนะคะพระเอกก็คือเอาเรื่องทั้งหมดเนี่ยไปปรึกษากับพ่อนะคะเพราะพ่อเนี่ยเคยเป็นอดีตตำรวจทีนี้นะคะพ่อก็แบบซักไซไล่เลียงว่าสรุปแล้วผู้ชายที่อยู่ในคลิปล่าสุดเนี่ยคือใครเพราะว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับการดำเนินคดีนะคะและพี่ยูนะคะก็คือแอบอ้างไปเลยว่าพัทนะคะเป็นแฟนของตัวเองพอพัทมารู้ในภายหลังนะคะก็รู้สึกงงนะคะรู้สึกหงุดหงิดรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมพี่ยูต้องทำเรื่องให้มันแบบยิ่งสับสนแล้วก็วุ่นวายเข้าไปอีกโดยสรุปก็คือพัทโกรธพี่ยูมากนะคะที่สวมรอยแอบอ้างว่าเขาเนี่ยเป็นแฟนตัวเองเนาะแล้วก็เลยไม่คุยกับพี่ยูอยู่หลายวันสุกเย็นวันหนึ่งนะคะทั้งพัทแล้วก็พี่ยูก็คืออยู่แก้ไขงานแบบจนดึกนะคะตอนจะกลับบ้านเนี่ยพัทก็คือแบบขึ้นมาว่าเขาอยากกินปูนึ่งทีนี้พี่ยูก็คือแบบอยากจะเอาใจแบบมากนะคะก็คือแบบขับรถพาไปที่พัทยาเลยทีนี้ตอนกินข้าวเสร็จแล้วก็กำลังจะเข้าที่พักเนี่ยพี่ยูก็คือแบบรวบรวมความกล้าแล้วก็คือบอกรักพัทไปแต่พัทนะคะก็คือแบบไม่ตอบรับอะไรเลยหลายวันต่อมานะคะพี่ยูก็คือทำงานหนักจนดึกทุกวันนะคะแล้วก็ขอมานอนที่บ้านของนายเอกอยู่บ่อยๆและในคืนหนึ่งนะคะพี่ยูก็คือรวบรวมความกล้าอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็บอกพัทไปว่าเขาชอบพัทและอยากที่จะขอคำตอบจากพัทนะคะคือพี่ยูเนี่ยอยากที่จะมีสถานะนะคะมีตัวตนอยู่ในความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่พี่ยูยังบอกอีกว่าเขาคงจะเสียใจมากนะคะถ้าพัทเนี่ยตัดสินใจไปเลือกเพื่อนสนิทของเขาซึ่งชื่อว่าไทม์ทางฝั่งของพัทนะคะหลังจากที่แบบคือจริงๆคิดทบทวนความสัมพันธ์กับพี่ยูมาแล้วสักพักหนึ่งนะคะแล้วก็รู้สึกว่าต่อให้พี่ไทม์มาจีบคือจริงๆแล้วเขาไม่ได้ชอบพี่ไทม์นะคะแต่เขาชอบพี่ยูดังนั้นนะคะวันนี้พัทก็เลยรู้สึกว่าคือไม่อยากที่จะหนีความรู้สึกตัวเองอีกต่อไปพัทก็เลยตอบรับความรู้สึกของพี่ยูพออะไรลงตัวนะคะคือพี่ยูก็ไม่ค่อยแบบดุพัทอีกเนาะพี่ยูเนี่ยยังแสดงออกถึงความแบบเป็นห่วงเป็นใยนะคะแม้กระทั่งตอนที่อยู่ด้วยกันในออฟฟิศแน่นอนว่าการทำตัวหวานๆในออฟฟิศเนี่ยนะคะไม่ใช่เรื่องที่ดีเพราะว่าคนอื่นในออฟฟิศเนี่ยเริ่มรู้ถึงความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่และนั่นทำให้พัทก็คือเริ่มอึดอัดและก็ไม่อยากทำงานกับพี่ยูอีกต่อไปดังนั้นพัทเลยขออนุญาตนะคะย้ายตัวเองไปทำงานในสาขาใหม่ที่เชียงใหม่นะคะเป็นเวลาทั้งหมด4 เดือนและหลังจากกลับจากที่เชียงใหม่นะคะพัทก็คือจะย้ายกลับมาอยู่บริษัทเดิมนะแต่ว่าไม่ทำงานกับพี่ยูอีกต่อไปในเรื่องของคดีความนะคะพ่อของพี่ยูเนี่ยก็คือสืบนะคะจนรู้ความจริงว่าคือคนที่อยู่เบื้องหลังก็คือพี่ชายนะคะของอดีตแฟนของพระเอกนั่นเองทีนี้นะคะบทสรุปของเรื่องราวนี้ก็คือว่าทางฝั่งนู้นเนี่ยมาขอให้พี่ยูเนี่ยคือแบบถอนคดีความออกนะคะซึ่งพี่ยูก็คือสุดท้ายคือตอบตกลงนะเพราะว่าฝั่งโน้นเองก็คือเป็นผู้มีอำนาจมีอิทธิพลในพื้นที่ทางฝั่งของพัทพอย้ายมาอยู่ที่เชียงใหม่นะคะพี่ยูก็คือแบบบินมาหาบ่อยๆแล้วก็คือพาพัทไปรู้จักกับครอบครัวนะคะรู้จักกับคุณพ่อคุณแม่ของเขาพระเอกก็คือมองย้อนกลับไปในอดีตนะคะแล้วก็คือรู้สึกขอบคุณพัทมากนะคะที่ยังอยู่ด้วยกันตรงนี้นะถึงแม้ว่าจะรู้ถึงเรื่องแบ็คกราวด์ความหลังในสมัยเด็กในสมัยวัยรุ่นที่พี่ยูเนี่ยก็คือไม่ได้แบบเป็นคนดีเท่าไหร่แต่พัทก็คือยังเลือกที่จะอยู่เคียงข้างกับพี่ยูก็คือบอกรักพัทนะคะแล้วก็บอกขอบคุณพัทจากใจจริงทางฝั่งพัทก็คือบอกรักพี่ยูเช่นเดียวกันและหลังจากนั้นนะคะคนทั้งคู่ก็คือแบบอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขและนี่นะคะก็คือเป็นเรื่องย่อคร่าวๆนะคะในเล่มที่1ของเรื่อง Error 403 เมื่อรักติดบั๊กทีนี้ขออนุญาตสปอยเล่มที่2เลยได้ปะคือเล่มที่2เนี่ยนอกจากจะพูดถึงเรื่องของพี่ยูกับพัทแล้วเนี่ยยังพูดถึงคู่รองนะคะซึ่งก็แบบเฮ้ยสนุกมากจะมีความดราม่าแบบนิดๆนะคู่รองเนี่ยจะเป็นคู่ของพี่เอกซึ่งเป็น Senior Developer นะคะในบริษัทกับคุณเนมนะคะซึ่งเป็น CEO ของบริษัททีนี้นะคะขอแบบสปอยคู่นี้แบบนิดนึงก็คือว่าจริงๆ2 คนนี้เขาเป็นคนรักกันมาตั้งนานแล้วนะคะตั้งแต่แบบม.ต้น
อยู่มาวันหนึ่งนะคะ พ่อแม่ของคนทั้งคู่อะก็แบบไปแต่งงานกัน มันก็เลยทำให้กลายเป็นว่าคนทั้งคู่อะกลายมาเป็นพี่น้องกันเพราะวันหนึ่งเนี่ยพ่อแม่ก็คือรู้สึกแบบเฮ้ยรับไม่ได้กับความรักของคนทั้งคู่นะคะแล้วก็เลยแบบไปบังคับอะให้พี่เอกค่อยๆแบบถอยห่างออกมาจากความสัมพันธ์ แล้วมันก็เลยทำให้แบบคนทั้งคู่อะเจ็บปวดเป็นเวลาหลายปี ที่นี่นะคะมันก็แบบคือเวลาผ่านมาหลายปีจนกระทั่งวันหนึ่งอะคุณเนม CEO ก็เริ่มรู้สึกแบบเฮ้ยคงถึงเวลาแล้วมั้งที่เขาคงควรที่จะแบบเลิกแบบฝันถึงความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่เนาะก็เลยคิดว่าจะแบบจะถอยห่างออกมา แต่พี่เอกนะคะก็รู้สึกว่าเฮ้ยพอสักทีกับความเจ็บปวดนะคะก็เลยตัดสินใจแบบทำทุกอย่างเพื่อให้ได้คุณเนมกลับมาแล้วหลังจากนั้นนะคะคือครอบครัวของคุณเนมแล้วก็พี่เอกก็ในที่สุดก็คือยอมรับความรักของคนทั้งคู่นะคะแล้วคนทั้งคู่ก็ได้แบบอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขส่วนคู่หลักนะคะพี่ยูกับพัทเนี่ยคือในเล่ม2เนี่ยก็จะพูดถึงตอนที่แบบมีคนแอบมาชอบพี่ยูนะคะมีคนแอบมาชอบพัทนะมันก็จะเกิดแบบเรื่องราวทำให้คนทั้งคู่ทะเลาะกันแต่สุดท้ายก็คือความสัมพันธ์ก็คือจะแบบค่อยๆพัฒนาแล้วก็คือเข้าใจกันมากขึ้นทีนี้นะคะมันก็จะมีฉากแบบพี่ยูขอพัทแต่งงานแต่ทีนี้นะคะต้องไปอ่านเล่ม3ถึงจะได้เห็นว่าเขาได้แต่งงานกันจริงๆโดยเล่ม3นะคะจะเป็นเรื่องราวความรักของคนทั้งคู่อีกแหละแต่ทีเนี้ยคือคนทั้งคู่อยู่ด้วยกันมาทั้งหมด7ปีแล้วคือเราก็จะค่อยๆเห็นการพัฒนาของตัวละครนะคะเห็นว่าแบบคือพัทเนี่ยโตขึ้นนะคะก็จากเด็กอินดี้นะคะก็จะกลายเป็นว่าแบบเฮ้ยติดพี่ยูมากขึ้นทีนี้เล่ม3มันก็จะมีฉากที่แบบอ่านแล้วแบบเฮ้ยซึ้งแบบแอบน้ำตาซึมเพราะว่าในเล่ม3นะคะเหมือนกับแบบเราเข้าใจตัวละครมากขึ้นนะพออ่านไปเราก็จะแบบอินมากโดยสรุปนะคะเรื่องนี้ก็คือแบบเฮ้ยสนุกมากสนุกทั้ง3เล่มเลยแต่ทีนี้เล่มที่1อาจจะมีเรื่องของการทำงานเยอะเหมือนกันเนาะส่วนเล่มที่2กับเล่มที่3เนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลยคือในเรื่องนี้มันสนุกตรงที่ว่านอกจากจะมีเรื่องราวความรักแล้วนะคะมันยังมีเรื่องของแบบความสัมพันธ์ของคนในออฟฟิศซึ่งรู้สึกได้เลยว่าออฟฟิศเนี่ยเป็นออฟฟิศที่แบบน่าอยู่นะคนในแผนกก็คือแบบสนิทกันเอาเป็นว่านะคะยังไงนี่ก็คือรีวิวคร่าวๆของเรื่อง Error 403 เมื่อรักติดบั๊กของนักเขียน Series 17ยังไงวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย